เกาะครีตเป็นเกาะใหญ่อันดับ 5 ในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนและมีขนาดพื้นที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาหมู่เกาะที่ประกอบกันเป็นส่วนหนึ่งของสาธารณรัฐเฮลเลนิกหรือประเทศกรีซครีตมีประวัติศาสตร์อันยาวนานกว่า 4,000 ปีและเป็นอู่อารยธรรมกรีกโบราณเคยตกอยู่ใต้การปกครองของจักรวรรดิออตโตมันเป็นเวลาหลายร้อยปีก่อนที่จะได้รับอิสรภาพและรวมตัวกับกรีซในคริสต์ศักราช 1913 หลักฐานโบราณคดีและประวัติศาสตร์ยืนยันว่าเกาะครีตเป็นที่เกิดของอารยธรรมมิโนนเมื่อประมาณกว่า 2,000 ปีก่อนคริสตกาลชาวครีตโบราณมีความรู้ความสามารถเป็นเยี่ยมในด้านสถาปัตยกรรมจิตรกรรมและเครื่องปั้นดินเผานิยมสร้างวังขนาดใหญ่และวาดรูปอย่างสวยงามบนภาชนะดินเผาต่อมาราว 1,500 ปีก่อนคริสตกาลถูกชาวกรีกจากเมืองไมซีนีบนแผ่นดินใหญ่เข้ายึดครองเกาะครีตจึงกลายเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์กรีกโบราณและอารยธรรมมิโนนก็เริ่มหลั่งไหลไปสู่ภาคพื้นทวีปและเป็นต้นกำเนิดของอารยธรรมกรีกในเวลาต่อมาบทความคือข้อเขียนที่เป็นร้อยแก้วเขียนในเชิงสารคดีหรือการแสดงข้อคิดเห็นมักมีขนาดไม่ยาวนักกล่าวถึงหัวข้อใดหัวข้อหนึ่งแต่เพียงหัวข้อเดียวตามปกติบทความจะเขียนอย่างตรงไปตรงมาอภิปรายความหรืออธิบายเฉพาะเรื่องที่เป็นความจริงตามความคิดความรู้ต่างๆโดยทั่วไปบทความจะปรากฏในหนังสือพิมพ์วารสารนิตยสารสารานุกรมหนังสือคู่มือและหนังสือเรียนเนื้อหาอาจเป็นข้อวิพากษ์วิจารณ์การโฆษณาชวนเชื่อเรื่องเชิงวิชาการเรื่องที่เป็นจริงเรื่องขบขันแม้แต่เรื่องฝันเฟื่องก็เป็นบทความได้ถึงแม้บทความกับความเรียงจะมีลักษณะที่คล้ายกันแต่ก็มีความแตกต่างกันกล่าวคือบทความมักเป็นเรื่องเกี่ยวกับความจริงการให้หลักการหรือให้ข้อมูลเรื่องที่กำลังอยู่ในความสนใจและมีการแสดงความคิดความเข้าใจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องอื่นๆส่วนความเรียงจะมีความสง่าภาคภูมิในการเขียนเรื่องโดยเฉพาะการใช้ลีลาและการแสดงบุคลิกภาพของผู้แต่งบทความจึงมักได้รับการพิจารณาว่าเป็นวรรณกรรมสิ่งพิมพ์ซึ่งมีวัตถุประสงค์อย่างหนึ่งอย่างใดจึงต่างจากความเรียงซึ่งมีชั้นเชิงทางวรรณศิลป์ประกอบด้วยในที่สุดเสียงทุกอย่างก็หมดไปคงเหลือแต่เสียงลมเสียงฝนและเสียงกระแสน้ำกระทบผ่านต้นอ้อต้นแขมและรากลำพูที่ริมตลิ่งธรรมชาติยังคงสำแดงอำนาจอันมหึมาโดยปราศจากการรบกวนจากมนุษย์เช้าวันต่อมาพระอาทิตย์ทอแสงอันแจ่มใสเมื่อรุ่งอรุณน้ำฝนติดอยู่ตามใบไม้กอหญ้าต้องแสงอาทิตย์เป็นประกายเมฆฝนที่ทะมึนอยู่เมื่อกลางคืนคงเหลือในสภาพเหมือนปุยนุ่นเล็กๆที่ถูกลมพัดปลิวไปติดขอบฟ้านกยางฝูงหนึ่งบินผ่านท้องน้ำตรงคุ้งสำเภาไปอย่างเชื่องช้ามุ่งหน้าไปหากินกลางทุ่งธรรมชาติลืมโทสะที่บังเกิดเมื่อตอนกลางคืนนั้นแล้วสิ้นและเริ่มวันใหม่ด้วยอาการแจ่มใสเหมือนกับเด็กที่ยิ้มเบิกบานทั้งน้ำตา